นางแย้มเป็นหญิงชาวบ้านที่ได้แต่งงานมีครอบครัวตั้งแต่ยังเป็นสาวสามีของเธอเป็นกำนันดังนั้นพวกลูกบ้านต่างก็ให้ความเคารพนับหน้าถือตานางไม่ต่างจากผู้เป็นสามีโดยเฉพาะบรรดาสาวแก่แม่ไม้ในหมู่บ้านต่างพากันแวะเวียนมาหามาพูดคุยกับนางแย้มจนถึงขั้นนินทาเรื่องของคนนั้นคนนี้ให้ฟังเป็นประจำซึ่งเป็นเรื่องที่นางแย้มชอบมากเพราะทำให้นางรู้สึกเหมือนกับว่าได้รู้ทุกเรื่องราวความลับของคนในหมู่บ้านอีกทั้งพวกลูกบ้านยังมีของฝากติดไม้ติดมือมาให้นางแย้มเสมอเพื่อหวังผลให้นางแย้มช่วยพูดกับสามีให้ช่วยเหลือพวกหล่อนเวลาที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับลูกบ้านคนอื่นเมื่อได้รับทั้งของฝากทั้งคำสรรเสริญเยินยอมีหรือนางแย้มจะไม่ชอบใจเวลาไปไหนนางจึงวางท่าเชิดหน้าแทบจะตลอดเวลานางแย้มมีลูก3 คน2 คนแรกเป็นผู้หญิงชื่อยิ้มและเยื้อนส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายชื่อนายศิลป์โดยที่นางตั้งชื่อให้คล้องกับนายสิทธิ์ผู้เป็นสามีของตนด้วยความที่เชื่อตามคำโบราณว่าถ้ามีลูกชายนั้นจะถือว่ามีบุญเพราะลูกชายจะได้บวชทำให้พ่อกับแม่ได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์ดังนั้นนางแย้มจึงรักและเอาใจลูกชายคนเล็กเป็นอย่างมากหากอยากได้อะไรก็หามาให้ไม่เคยขัดส่วนลูกสาว2 คนนั้นแม้ปากนางแย้มจะบอกว่ารักลูกเท่าๆกันแต่พอถึงเวลาจริงๆนางก็ลำเอียงรักสินมากกว่ายิ้มและเยื้อนอะไรที่ดีๆสินก็มักจะได้รับก่อนเสมอส่วนพี่สาวทั้ง2 คนนั้นต้องรอของเหลือจากสินเท่านั้นดังนั้นพี่น้องจึงไม่ค่อยลงรอยกันและแบ่งออกเป็น2 ฝั่ง2 ฝ่ายคือฝ่ายลูกสาวกับฝ่ายลูกชายตัวนางแย้มเองก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกสักเท่าไหร่เพราะนางก็มักจะวางตนข่มท่านอยู่เสมอแม้กระทั่งกับพี่ๆของสามีก็ไม่เว้นครั้งหนึ่งนางเคยกล่าวโทษพี่สาวของสามีว่าขโมยทองของนางไปจนทำให้สามีและพี่สาวทะเลาะกันใหญ่โตถึงขั้นลงไม้ลงมือจนพี่สาวของสามีตัดพี่ตัดน้องและบอกว่ากรรมจะตามนางแย้มทันเข้าสักวันแม้ต่อมานางแย้มจะหาสร้อยทองของตนเองเจอเพราะตนได้ทำหล่นเอาไว้ทว่านางก็ไม่ได้ปากขอโทษพี่สาวของสามีแต่อย่างใดซ้ำเมื่อเวลาผ่านล่วงเลยไปจนลูกๆของนางเติบโตนางแย้มก็ยังไม่เคยพบกับคำว่ากรรมตามทันเหมือนดั่งที่พี่สาวสามีแช่งเสียทีนางเลยยิ่งได้ใจทำตัวตามใจตนเองมาตลอดอยากได้อะไรก็แค่ปากลูกบ้านก็จะพากันหามาให้เพราะเชื่อว่าต่อไปหากมีปัญหานางแย้มจะต้องช่วยพูดกับสามีกำนันของนางได้อย่างแน่นอนและนางยังเลี้ยงลูกชายคนเล็กของนางด้วยการเอาอกเอาใจเข้าทำนองลูกหัวแก้วหัวแหวนไม่มีผิดเมื่อลูกทั้ง3เติบโตขึ้นยิ้มกับเยื้อนก็แต่งงานกับชายหนุ่มต่างหมู่บ้านแต่ทั้งสองก็มาปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านของพ่อและแม่ทั้งยิ้มและเยื้อนกับสามีต่างเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยพ่อกับแม่ทำไร่ทำนาอย่างขยันขันแข็งทวสินกลับกลายเป็นหนุ่มเจ้าสำอางงานการไม่ค่อยหยิบจับเอาแต่แต่งตัวหล่อไปวันๆเพราะมั่นใจว่าต่อไปเขาจะได้เป็นกำนันเหมือนกับพ่อแถมยังมีพี่ๆคอยทำงานอยู่แล้วเขาจึงไม่เห็นความสำคัญของการทำงานในไร่นาแล้วความฝันของสินก็กลายเป็นจริงเมื่อจู่ๆพ่อของเขาเกิดล้มจนเป็นอัมพาตต้องนอนติดเตียงลุกขึ้นเดินเหินไปไหนไม่ได้สินเลยได้เป็นกำนันต่อจากพ่อของเขาในที่สุดส่วนการดูแลพ่อที่ล้มป่วยก็ตกเป็นหน้าที่ของเยื้อนเพราะนางแย้มเองก็ไม่อยากจะดูแลสามีที่นอนป่วยทำอะไรไม่ได้นางชอบแต่งตัวสวยๆไปงานบุญงานบวชบ้านคนนั้นคนนี้ไม่ยอมอยู่ดูแลสามีที่นอนสมเหมือนผักอยู่ที่บ้านยิ้มกับเยื้อนเลยได้สลับกันมาดูแลพ่อที่นอนป่วยโชคดีที่สามีของทั้งยิ้มและเยื้อนต่างเป็นคนขยันขันแข็งทำงานในไร่ในนาโดยที่ไม่มีการเกี่ยงกันดังนั้นที่นาหลาย10 ไร่ของกำนันจึงมีคนดูแลเป็นอย่างดีแต่ถ้าหากปล่อยให้สินดูแล
เขาคงจะไม่ยอมทำไร่ทำนาอย่างแน่นอนเพราะถึงแม้จะเป็นกำนันแล้วสินก็ยังไม่ค่อยรับผิดชอบการงานเท่าใดนักแต่เขามักจะไปเป็นประธานงานบวชงานบุญที่วัดอยู่เป็นประจำทั้งยังให้เงินช่วยงานครั้งละมากๆเพื่อเอาหน้าและเพื่อให้ผู้คนต่างพากันโจษขานว่าเขาเป็นกำนันที่ร่ำรวยและใจบุญเมื่อไม่ยอมทำงานและเอาแต่ใช้เงินไม่นานเงินทองที่พ่อเก็บไว้ก็เริ่มร่อยหรออีกทั้งสินยังไปติดสาวต่างหมู่บ้านเขาอีกจนถึงขั้นจะขอตกแต่งมาเป็นเมียให้เป็นเรื่องราวเขาจึงเสนอความคิดกับนางแย้มผู้เป็นแม่ว่าให้แบ่งที่นาขายไปเสียบ้างจะได้มีเงินทองเอามาไว้ใช้ลำพังยิ้มกับเหยื่อและสามีรวมถึงตัวเขาเองก็คงจะทำนาหลาย10 ไร่พวกนี้ไม่หมดแน่พอนางแย้มได้ฟังก็เห็นดีเห็นงามไปกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนด้วยนางรีบประกาศขายที่ดินโดยไม่ถามความสมัครใจของลูกสาวกับลูกเขยที่เหน็ดเหนื่อยทำนาอยู่ทุกวันซึ่งสามีของยิ้มและเยือนก็เอ่ยปากพูดไม่ได้เพราะพวกเขาต่างเป็นเพียงแค่ลูกเขยเท่านั้นที่ดินเหล่านี้เป็นของพ่อกับแม่ของยิ้มและเยือนจึงไม่ได้มีการแบ่งปันกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวทั้ง4 คนเลยได้แต่เงียบยอมรับการตัดสินใจของแม่และน้องชายเมื่อได้เงินจากการขายที่มาแล้วซึ่งเป็นเงินที่มีจำนวนมากสินก็ตาโตคิดว่าเขาจะมีเงินใช้ไปได้อีกนานเขารีบให้แม่ไปสู่ขอหญิงสาวที่เขาแอบชอบทันทีซึ่งทางฝ่ายพ่อแม่ของผู้หญิงก็ยินดียกลูกสาวให้เพราะสินเป็นกำนันหนุ่มหน้าตาดีมีที่ทางและมีฐานะไม่ใช่น้อยพอแต่งงานกันแล้วสินก็พานางแพนผู้เป็นเมียมาอยู่ในบ้านแพนเป็นหญิงสาวที่ขยันเธอจึงมาช่วยดูแลพ่อสามีที่นอนป่วยติดเตียงอีกทั้งยังดูแลการบ้านการเรือนแทนนางแย้มนั่นยิ่งทำให้นางแย้มออกไปนอกบ้านได้อย่างสบายใจมากกว่าเดิมสินใช้เงินที่ได้จากการขายที่เหมือนใช้เบี้ยเขาเอาเงินไปช่วยงานบุญลูกบ้านทีละมากๆรวมถึงช่วยงานวัดด้วยเพื่อเอาหน้าตาและชื่อเสียงนางแย้มก็ไม่ได้ตักเตือนอะไรส่วนพี่สาวและพี่เขยก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆรวมถึงแพนที่เป็นเมียของสินด้วยเพราะตอนนี้ทั้งสองกำลังจะมีลูกด้วยกันในตอนที่แพนกำลังตั้งท้องอยู่นี้เองสินก็ไปติดผู้หญิงคนหนึ่งและเอาเงินไปปรนเปรอฝ่ายนั้นไม่น้อยอีกทั้งยังลองเสพฝิ่นด้วยสินนั้นใช้เงินมือเติบไปกับการช่วยงานลูกบ้านใช้เงินปรนเปรอผู้หญิงและเอาไปลงกับฝิ่นไม่นานนักเงินที่ได้จากการขายที่ก็หมดลงสินจึงเอ่ยปากบอกแม่ให้ขายที่อีกแปลงเพราะเงินได้หมดลงแล้วเขาอ้างว่าลูกของเขากำลังจะเกิดต้องใช้เงินเยอะถ้าแม่ไม่อยากเห็นหลานลำบากก็ขอให้ขายที่อีกครั้งนางแย้มก็ตามใจสินเหมือนเคยตัดสินใจบอกขายที่แต่ครั้งนี้ยิ้มกับเยือนไม่ยอมเงียบเหมือนคราวที่แล้ว2 พี่น้องเห็นว่าหากปล่อยไปอย่างนี้อย่าว่าแต่ที่ดินมรดกเลยแม้แต่ที่ดินที่ใช้ปลูกบ้านอาศัยอยู่กินก็อาจจะไม่เหลือยิ้มกับแย้มเลยเอ่ยขอให้แม่แบ่งที่ดินเพื่อยกให้กับพวกเธอทั้ง2 คนพอสินได้ยินเรื่องนี้ก็โวยวายอาละวาดหาว่าพี่สาวถูกพี่เขยปั่นหัวให้มายุยงแม่เรื่องแบ่งมรดกกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตชาวบ้านเอาไปร่ำลือกันทั่วทั้งหมู่บ้านบางก็ว่ายิ้มกับเยื้อนหลงสามีจนเอ่ยปากขอแบ่งที่ดินจากแม่แต่ก็มีบางส่วนที่บอกว่าสินอาจจะโกงที่ดินของพี่สาวก็ได้เพราะสินใช้เงินอยู่คนเดียวไม่เห็นว่ายิ้มกับเยื้อนจะใช้เงินครั้งละมากๆเหมือนกับที่สินทำอีกทั้ง2 สาวก็เป็นคนขยันจนเป็นที่รู้กันไปทั่วในหมู่บ้านสินที่ยังอยากจะรักษาหน้าตาของตัวเองอยู่เลยยอมให้แม่แบ่งที่ดินให้กับพี่สาวซึ่งก็เป็นที่เพียงไม่กี่ไร่เท่านั้นแค่เฉพาะที่ปลูกบ้านกับแปลงนาเล็กๆคนละแปลงซึ่งยิ้มกับเยือนก็ไม่ได้โต้แย้งหรืออยากได้ไปมากกว่านั้นแล้วทั้งสองก็แยกไปทำนาทำสวนของตนเองโดยปล่อยหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่และดูแลเรือนหลังใหญ่ให้กับแพนที่เป็นตะไคร้เมื่อนางแย้มขายที่แปลงใหม่และได้เงินมาอีกก้อนใหญ่สินก็ยิ่งใช้เงินสนุกมือมากกว่าเดิมเขาไปติดผู้หญิง
ไม่ค่อยสนใจดูแลลูกที่เพิ่งเกิดหรือเห็นใจเมียที่ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการดูแลทั้งพ่อสามีและลูกน้อยที่เพิ่งเกิดนำซ้ำสินก็ยังติดผู้หญิงเพิ่มอีกคนและติดฝิ่นมากกว่าเดิมเสียอีกเมื่อแพนเอ่ยปากทักท้วงเขาก็ขึ้นเสียงทะเลาะกับเธอลั่นบ้านแถมยังตบเธออีกด้วยหญิงสาวเห็นว่าลูกยังเล็กจึงพยายามอดทนอย่างที่สุดแม้ว่าหลังจากนั้นเธอกับเขาจะมีปากเสียงกันเป็นประจำและเธอต้องโดนตบอยู่บ่อยครั้งก็ตามจนกระทั่งลูกอายุได้2 ขวบสินก็เอาแต่นอนเสพฝิ่นอยู่ที่บ้านไม่ค่อยอยากออกไปไหนไม่สนใจช่วยดูแลพ่อที่นอนป่วยไม่สนใจดูลูกที่วิ่งซนจนหกล้มหัวแตกเมื่อแพนเอ่ยปากต่อว่าเขาสินก็ลงไม้ลงมือตบตีเธอจนหน้าตาบวมปูดเนื้อตัวเขียวช้ำเธอเจ็บหนักกว่าทุกครั้งที่เคยมีปากเสียงกันมาแพนจึงเอ่ยปากขอเลิกรากับเขาสินรีบตกลงเลิกรากับเธอในทันทีแพนจึงหอบลูกกลับไปอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ตามเดิมด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจโดยที่นางแย้มเองก็ไม่กล้าที่จะทักท้วงให้ลูกสะใภ้อยู่ต่อเพราะได้เห็นแล้วว่าแพนต้องอดทนและเจ็บตัวมากแค่ไหนเมื่อแพนกลับบ้านไปแล้วก็ไม่มีใครคอยดูแลพ่อที่นอนป่วยสินเองก็ไม่ยอมสนใจดูแลเอาแต่เสพฝิ่นไปวันๆพอพ่อร้องกินข้าวร้องอยากถ่ายหนักถ่ายเบาเขาก็เรียกนางแย้มผู้เป็นแม่ให้ดูแลแทนเพราะไม่ยอมให้พี่สาวกับพี่เขยมาดูสินเชื่อว่าทั้ง4 คนนั้นจะพยายามแบ่งมรดกของพ่อแม่ไปจากเขาแม้ยิ้มกับเยื้อนจะมาคอยถามข่าวคราวของพ่อกับแม่สินก็ไล่ตะเพิดไปเสียทุกทีอีกทั้งยังด่าว่าด้วยถ้อยคำหยาบๆคลายๆนางแย้มที่มีอายุมากแล้วและไม่ค่อยจะมีแรงจึงดูแลสามีได้ไม่ค่อยทั่วถึงสุดท้ายสามีก็มีแผลจากการที่ต้องนอนอยู่กับที่นานๆจนกระทั่งแผลนั้นลุกลามทำให้เขาเจ็บปวดทรมานและเสียชีวิตไปในที่สุดเมื่อสามีตายจากไปนางแย้มก็โทษตัวเองว่าที่ผ่านมาตอนตัวเองยังมีเรี่ยวแรงดีๆอยู่ก็เอาแต่ออกนอกบ้านไปคุยกับบ้านนั้นบ้านนี้ไม่ยอมดูแลสามีแล้วพอต้องอยู่กับบ้านก็เป็นตอนที่นางไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงในการดูแลสามีแล้วพอสามีตายจากไปนางแย้มก็เหมือนคนแก่มากขึ้นไปอีกนับ10 ปีส่วนสินที่ตอนนี้ติดฝิ่นอย่างหนักจนทำอะไรไม่ไหวก็เอาแต่นอนเสพฝิ่นไปวันๆทำให้ชาวบ้านพากันไปร้องเรียนกับทางการให้ปลดเขาจากการเป็นกำนันสุดท้ายสินก็ไม่ได้เป็นกำนันอีกต่อไปเท่ากับว่าเขาไม่ต้องทำงานทำการอะไรแล้วนอนตัวเหลืองอยู่กับบ้านคอยผลาญเงินไปกับฝิ่นเท่านั้นที่ทางที่ยังเหลืออยู่ก็ขายจนเกือบหมดเหลือเพียงที่ปลูกบ้านอาศัยอยู่เท่านั้นส่วนนางแย้มเมื่อสามีตายไปด้วยความทรมานและเห็นลูกชายถูกปลดจากการเป็นกำนันซ้ำยังผลาญเงินทองและที่ทางจนแทบจะหมดตัวก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากวันหนึ่งนางก็หกล้มเพราะต้องลุกไปหุงหาข้าวปลาให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกินสุดท้ายนางแย้มก็กลายมาเป็นคนป่วยอัมพาตเหมือนที่สามีเคยเป็นวันๆได้แต่นอนอยู่บนแคร่ข้าวปลาก็แทบไม่ได้กินเวลาหิวแล้วร้องขออาหารนางก็จะโดนลูกชายสุดที่รักตะโกนด่าว่าอย่างหยาบคายและบอกให้นางหุบปากเลิกร้องโวยวายเสียพอนางแย้มเถียงไปว่านางร้องเพราะหิวสินก็รีบปรีเดินมาตบปากคนเป็นแม่ทันทีแล้วบอกว่าให้เงียบหากไม่เงียบเขาจะตบอีกนางแย้มรีบหุบปากน้ำตาไหลออกมาเพราะความเจ็บปวดและเสียใจในบางครั้งที่สินยังพอมีสติไม่ได้เมาฝิ่นเขาก็เอาข้าวให้นางกินบ้างแต่ก็แทบนับครั้งได้ยิ้มกับแย้มได้ยินว่าแม่ร้องหิวข้าวก็รีบมาดูแต่สินปิดประตูใส่หน้าพี่สาวและบอกว่าอย่ามาให้เขาเห็นหน้าอีกเขารู้ว่าทั้งสองมาเพราะอยากจะกล่อมแม่ให้ยกที่ดินให้เพิ่มอีกเขาจะไม่ยอมยกอะไรให้พี่สาวทั้ง2 คนอีกแล้วแม้พี่สาวจะร้องอ้อนวอนขอเข้าไปดูแม่สินก็ไม่ยอมยิ้มกับเยื้อนเลยได้แต่ตะโกนอยู่นอกบ้านอย่างนั้นส่วนนางแย้มที่ได้ยินเสียงลูกก็น้ำตาไหล
ในแต่ละวันพี่สาวทั้งสองคนจะอาศัยช่วงที่สินเมายาจนนอนหลับไปแอบเข้าไปป้อนข้าวแม่และเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แม่นางแย้มถึงยังมีชีวิตอยู่ได้ไม่อดข้าวตายไปเสียก่อนส่วนสินก็เสพฝิ่นหนักไม่ยอมกินข้าวกินปลาร่างกายก็สู้ผอมลงไปทุกวันจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกหากไม่ตื่นมาเสพฝิ่นเขาก็จะนอนหลับอยู่อย่างนั้นปล่อยให้นางแย้มผู้เป็นแม่ร้องเรียกหาเวลาที่อยากถ่ายหนักถ่ายเบาพอเขาได้ยินก็ลุกขึ้นมาตบตีให้นางหยุดร้องยิ้มกับเยือนได้แต่คอยแอบมองและร้องไห้ด้วยความสงสารแม่ทั้งสองยังคงอาศัยช่วงที่สินหลับแอบเข้าไปป้อนข้าวและเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แม่อยู่เสมอพอนางแย้มเห็นว่าลูกสาวมาปรนนิบัติดูแลก็ร้องไห้ด้วยความดีใจและเสียใจที่เคยลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันแต่ทั้งสองก็ต้องรีบทำเพราะหากสินตื่นขึ้นมาเห็นเข้าเขาจะอาละวาดขว้างปาข้าวของใส่หนักเข้าบางครั้งก็ถึงขั้นคว้ามีดไล่ฟันเลยทีเดียวและตะโกนบอกว่าเขาจะดูแลแม่เองสินเอาข้าวยัดใส่ปากแม่จนนางสำลักและเอาถังน้ำมาราดใส่ตัวแม่บอกว่าจะอาบน้ำให้ยิ้มกับเยือนที่เห็นอย่างนั้นก็ทนไม่ไหวบอกให้สามีมาช่วยกันอุ้มแม่ไปไว้ที่บ้านในช่วงที่สินนอนหลับจากนั้นทั้งหมดก็พากันปิดล็อกบ้านอย่างแน่นหนาไม่ให้สินเข้าไปทำร้ายแม่ได้เมื่อสินตื่นมาไม่เจอแม่ก็เดินโซเซไปยังบ้านพี่สาวโวยวายอาละวาดแล้วไม่มีใครโต้ตอบแล้วสินก็เดินกลับบ้านอย่างคนเมายาพอกลับมาถึงบ้านเขาก็ล้มตัวลงนอนบนแคร่แล้วก็เสพฝิ่นต่อเช้าวันรุ่งขึ้นจู่ๆสินก็ร้องโวยวายออกมาว่าร้อนดังลั่นไปทั่วยิ้มกับแย้มจึงรีบวิ่งมาดูน้องชายก็เห็นว่าเขาถอดเสื้อผ้าจนหมดเนื้อตัวผอมกระร่องล่อนจ้อนแต่ก็ยังตะโกนว่าร้อนไม่หยุดสินดิ้นพล่านเหมือนคนที่กำลังอยู่ในกองไฟพลางยกมือขึ้นมาปัดป้องเปลวไฟไปด้วยและสุดท้ายเขาก็ล้มลงชักอยู่2-3 ทีแล้วก็แน่นิ่งไปพี่สาวทั้งสองรีบวิ่งเข้ามาดูน้องชายก็พบว่าเขาไม่หายใจแล้วทั้งสองจึงรีบวิ่งไปหาคนมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครช่วยได้สุดท้ายสินก็ตายจากไปในสภาพที่น่าอเนจอนาถอย่างที่สุดในขณะที่พี่น้องกำลังจัดงานศพให้เขาในคืนแรกนั่นเองชาวบ้านที่กำลังจะเดินออกจากบ้านไปร่วมฟังพระสวดอภิธรรมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากหลังบ้านของสินทุกคนจึงรีบวิ่งหนีกันอย่างไม่คิดชีวิตและพากันร่ำลือไปว่าบัดนี้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนางแย้มได้ตายไปกลายเป็นเปรตเสียแล้วเพราะบาปกรรมที่เขาทำกับพ่อแม่และทุกคน